สวัสดีกระดาษทุกแผ่นนะครับคลิปนี้เราจะมาอ่านอัปเดตใหญ่ซีซั่น2และสรุปให้ทุกแผ่นเข้าใจในคลิปเดียวกันนะครับโดยซีซั่น2จะแบ่งเป็น2รอบแรกเริ่มไปแล้วตั้งแต่วันที่16มกราที่ไฮไลท์คือมีตัวละครใหม่ยูกิริและสกิล Legendary ใหม่ของอีเวทและรอบ2จะเริ่มในวันที่19กุมภาจะเป็นตัวละครใหม่เลียวนากับสกิล Legendary ของโคโคนะส่วนสารบัญของคลิปนี้ก็อยู่ที่ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับมาเริ่มกันที่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยก็คือตัวละครใหม่ยูกิริเป็นคอนโทรลเลอร์ฝั่งป้องกันครับโดยเนื้อเรื่องย่อของเธอกล่าวไว้ว่ายูกิริเป็นเด็กสาวที่มีอดีตอันแสนเศร้าและชะตากรรมที่ลำบากในความพยายามครั้งล่าสุดที่พยายามหลบหนีจากห้องทดลองเธอได้ก่อให้เกิดการรั่วไหลของแก๊สกัดก่อนที่นำไปสู่การระเบิดครั้งใหญ่ปัจจุบัน PUS ควบคุมเธอเอาไว้โดยอ้างว่าอยู่ในการดูแลนั่นเองครับจากเนื้อเรื่องย่อนี้จะสังเกตได้เลยนะครับว่าแก๊สกัดกล่องที่เนื้อเรื่องบอกน่าจะหมายถึงสกิลของเธอต่อไปก็พรีวิวสกิลนะครับพาสซีฟสกิล Toxic Blast เมื่อสร้างความเสียหายกับศัตรูด้วยอาวุธหลักจนถึงระดับหนึ่งจะปลดปล่อยสารพิษรอบตัวคนที่เราทำดาเมจค่อยๆลดเกราะของศัตรูรอบข้างชั่วคราวและผลจะรุนแรงขึ้นเมื่อใช้กับศัตรูที่กำลังเป็นกระดาษ Active Skill Corrosive Mist ยูกิริปล่อยอุปกรณ์ลูกหอยทากและสามารถกดปุ่ม F เพื่อเปิดปิดการใช้งานได้หม่องนี้จะค่อยๆลดเกราะของศัตรูที่อยู่ในหม่องชั่วคราวสามารถวางอุปกรณ์ได้สูงสุด3ชิ้นถ้าวางครบ3ชิ้นแล้วปาไปเพิ่มหอยทากที่เก่าที่สุดจะหายไปครับ Ultimate Skill Venomous Formation ยูกิริปล่อยหมอกที่พัดขวาดไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องและจะค่อยๆลดเกราะของศัตรูที่อยู่ในเส้นทางชั่วคราวครับส่วนถัดมา System Optimize ที่ดูจะน่าสนใจก็จะมี New Milestone Phase ผู้เล่นใหม่จะสามารถเลเวลอัพได้ถึงเวล5เพื่อรับรางวัลต้นเกมซึ่งผมดันรีบกดรับไปหน่อยเลยไม่ได้จำว่ามีรางวัลอะไรบ้างขอโทษนะครับทุกแผ่นต่อมาก็ Skin Selection Interface Optimize อันนี้ก็คือตอนที่เราเลือกหรือทีมเราเลือกตัวที่มี Skin Legendary ก็จะแสดงแบบในคลิปเลยนะทุกแผ่นส่วนต่อมาคือ Battle Pass ของซีซั่นนี้เวลแรกก็จะได้สกินของฟาเวียและพอเวล70ก็จะเป็นสกินของยูกิริน่ารักมากพอเวล100ก็จะเป็นปืนคู่สกินยูกิริครับต่อมาบัฟเนิร์ฟไปเร็วหน่อยนะมันค่อนข้างเยอะเบสสแตทพอแปลงเป็นกระดาษแล้วโดนดาเมจน้อยลงจาก 36% เป็น 40% ของแตงเขียวล่างฝาสุดเปลี่ยนจากการอัปเกรด Movement Speed SPD 15% จะไม่ลดความเสียหายตอนเป็นกระดาษอีกต่อไปและการอัปเกรด Damage Reduction 25% จะไม่ลดความเร็วการเคลื่อนที่อีกต่อไปฟาเวียแฟนทอมมิลาดจะสามารถกลับร่างเดิมได้ก็ต่อเมื่อออฟเกิดบนหัวแล้วเท่านั้นและอเวกที่2ไม่มีดีเลย์แล้วกดแล้วแปลงเป็นผีเสื้อทันทีคานามิเอ็กโคแชมเบอร์ลดคูลดาวน์จาก30วินาทีเป็น25วินาทีและเพิ่มระยะการสแกนจาก30เมตรเป็น35เมตรและจะสามารถสแกนศัตรูที่ไม่ได้อยู่หลังสิ่งกีดขวางได้ทั้งหมดไม่จำกัดเฉพาะที่อยู่ในระยะ180องศาด้านหน้าแล้วสกิลอัลติเมทโชว์ไทม์เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เบอร์เป้าเล็งทำให้กระสุนในโหมดเล็งยิงกระจายเหมือนโหมดทิปไฟและการอัปเกรด Duration 2 วิถูกแทนที่ด้วย Solar Disc HP บวก 50% เซเลสเทียปืนประจำตัวสามารถสลับระหว่างโหมด Full Auto และโหมดยิง3นัดได้โดยการกดปุ่มมอม้าสกิลการเนสตาร์ลดคูลดาวน์จาก35วินาทีเป็น25วินาทีและเพิ่มก่อชั่วคราวจาก15เป็น20การอัปเกรดทีช็อตเบิร์นโหมดถูกแทนที่ด้วย Effective Range การอัปเกรดการเนสตาร์ลดคูลดาวน์10วินาทีเปลี่ยนเป็นลดคูลดาวน์8วินาทีเอาไว้ที่2ลดระยะเวลาการคงอยู่ลงจาก10วินาทีเป็น 6.5 วินาทีเอาไว้ที่3เพิ่มก่อจาก15เป็น20ไบโมลูกซองของไบโมการกระจายของกระสุนเพิ่มขึ้น 5% แล้วความจุแมกกาซีนลดลงจาก10เป็น9แต่จะเพิ่มอัตราการยิงจาก190เป็น220และปรับลดดาเมจในระยะต่างๆลงสกิลบีชวอตเพิ่มฟีเจอร์ใหม่การยิงกระสุนแต่ละนัดจะลดคูลดาวน์ของสกิลลง 3% แต่เพิ่มคูลดาวน์จาก13วินาทีเป็น20วินาทีและจะไม่รีเซ็ตเมื่อสังหารหรือช่วยเหลือเลจิสกิลติดตัวดาวอินไซต์ลดเวลาจาก5วินาทีเป็น4วินาทีและลดเวลาการสแกนจาก2วินาทีเป็น1วินาทีสกิลเดย์เบรกลดคูลดาวน์จาก45วินาทีเป็น40วินาทีและลดระยะเวลากำแพงจาก20วินาทีเป็น15วินาทีลาวีนันเทเมทสกิลตอนนี้อันติลาวินจะเปิดเผยศัตรูที่วิ่งผ่านอันติของเธอแล้วไอกะอาวุธหลัก Wi-Fi ลดความจุแมกกาซีนจาก9เป็น8นัด
และเพิ่มดาเมจในระยะ 10 เมตรและ 20 เมตรขึ้น และของแต่ง Single Shot Mode เปลี่ยนเป็นเบสไฟเรทที่ทำให้ไฟเรทของเรากลายเป็น 380 และของอัปเกรดเพิ่มกระสุนจากเดิม 2 เม็ดตอนนี้จะเพิ่ม 3 เม็ดแล้วโนบุนากาสกิลการ์เดียนไอเพิ่มระยะการเก็บกลับจาก 10 เมตรเป็น 15 เมตร และเพิ่มการฟื้นฟูก่อนจาก 4 หน่วยต่อวินาทีเป็น 5 หน่วยต่อวินาทีสกิลติดตัว Biting Shot ลดเวลาในการชาร์จจาก 1 วินาทีเป็น 0.75 วินาที และการเบอร์เป้าเล็งจะทำให้ศัตรูที่ได้รับผลกระทบมีการกระจายของกระสุนในโหมดเล็งยิงเหมือนโหมดฮิปไฟการอัปเกรด Guardian Eye เพิ่มการฟื้นฟูก่อนจาก 4 หน่วยต่อวินาทีเป็น 5 หน่วยต่อวินาทีเอาไว้ที่ 2 ลดระยะเวลาที่สามารถมองทะลุได้หลังศัตรูออกจากพื้นที่จาก 2 วินาทีเป็น 1.5 วินาทีอีเวทสกิลติดตัวลดระยะการถูกพบจาก 20 เมตรเป็น 16 เมตร และการเปลี่ยนอาวุธหรือควบคุมหมีจะไม่ยกเลิกการล่องหนอีกต่อไปสกิล Teddy Assault เมื่อเฟย์ทำลายตัวเองหรือถูกทำลายหรือหายไปโดยที่ชาร์จการวิ่งไม่ได้ใช้จะคืนคูลดาวน์ชาร์จละ 15% และปรับความเร็วในการวิ่งของเฟย์จาก 9 เมตรต่อวินาทีเป็น 12 เมตรต่อวินาทีตู้สกินประจำซีซั่นนี้คือ e v a t และสกินที่เพิ่มมาในตู้ถาวรคือ Shadow Rose Celestia และกิจกรรมตรุษจีนที่จะมีเฟสให้เราทำเพื่อรับเหรียญและก็นำเหรียญไปแลกของรางวัลและถ้าแลกของรางวัลตามที่กิจกรรมกำหนดก็จะได้รับกุญแจเพื่อปลดล็อกในเรื่องพิเศษของตัวละครได้อีกกิจกรรมคือ PUS Bootcamp ให้เราทำกิจกรรมที่กำหนดเพื่อเก็บแต้มและรับของรางวัลโดยส่วนใหญ่ก็แอดเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนครับแล้วสุดท้ายก็สกินประจำตรุษจีนเป็น3ตัวละครอย่างหมิงเซเลเทียแล้วก็มิเชลครับจริงๆจะบอกว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆอื่นเกี่ยวกับระบบยูเนียนแล้วก็โหมดอื่นนอกจากแรงค์อีกนะทุกแผ่นถ้าทุกแผ่นอยากอ่านเพิ่มเติมก็เข้าได้ที่เว็บหลักของสตรีโนวาได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปของผมก็รบกวนทุกแผ่นสิงปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพลิกตัวไปก่อนเจอกันครับ